สวัสดีครับวันนี้พบกับ Watphone TV กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพบกับการ Unboxing หรือว่าแกะกล่อง Xiaomi Mi 8 Lite นั่นเองฮะเรามาดูกล่องกันเลยมาในสีสันสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะฮะเปิดกล่องออกมาก็จะพบกับเนี่ยฮะตัวคู่มือการใช้งานเคสแล้วก็เข็มจิ้มซิมแล้วก็มีตัวแปลงที่เป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับถัดมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับแล้วก็ภายในก็จะมีอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จนะครับเป็นแบบ USB Type C นะครับแล้วก็มาที่ตัวเครื่องสำหรับเว็บไซต์เราที่ได้มานะครับเป็นสี Midnight Black นะครับดูตัวเครื่องกันชัดๆนี่นะครับก็สวยงามเลยทีเดียวเชียวก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับพอร์ตจะเป็น USB Type C ไม่มีช่องเสียบรูหูฟัง 3.5 แล้วนะครับมาดูรอบตัวเครื่องกันก่อนสำหรับสเปคนะครับเจ้าตัวนี้จะมาพร้อมกับSnapdragon 660 นะครับส่วนรุ่นที่เราได้มานะครับจะเป็นรุ่นแรม 4GB แล้วก็ความจุ 64GB นะครับสนุนราคาของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 7,990 บาทครับแต่ก็จะมีรุ่นที่ราคาเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็จะเป็นรุ่นแรม 6GB แล้วก็รอม 128GB นะครับสนุนราคาอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วที่เว็บไซต์ JD Central นะครับกล้องหน้าอยู่ที่ 24 ล้านพิกเซลนะครับรองรับ AI นะครับนี่ครับก็เปิดออกมาประมาณนี้มีโหมด Portrait นะครับเป็น AI Portrait มีให้เลือกฟิลเตอร์เยอะแยะมากมายนะฮะส่วนกล้องหลังคู่ก็สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้ฮะเปิด AI ด้วยประมาณนี้สำหรับรีวิวเต็มๆก็สามารถพบกันได้ที่ www.watphone.net นะครับสำหรับวันนี้ทาง Watphone TV ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับข่าวสารหรือคลิปวิดีโอใหม่ๆครับขอบคุณครับ